รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับที่โรงเรียนสัพพวิทยาคมนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองนะครับแล้วก็ยังอยู่กับน้องมาร์คนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อ EP ที่แล้วนะครับที่เราไปติววิชาอะไรมานะครับไปติววิชาภาษาไทยมาค่ะพี่เมาส์ติวกับคุณครูกอล์ฟวรทนอนันตวงศ์ค่ะพี่ก๊อฟนั่นเองนะครับซึ่งพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้ก็รออยู่แล้วกับ EP 2นะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าจ้ะไปติวกันได้เลยจ้าไปเลยค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพครับสวัสดีครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับกับครูกอล์ฟนะครับวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยกันอีกสักหนึ่งตอนนะครับวันนี้เรายังคงสัญจรอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนสัพพวิทยาคมจังหวัดตากนะครับก็น้องๆแล้วก็เผื่อเป็นผู้ปกครองท่านใดนะครับที่กำลังรับชมอยู่ก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะในครั้งที่แล้วเราได้หัวข้อสุดท้ายที่เราได้พูดถึงค้างกันไว้ก็คือเรื่องของการใช้คำจำได้ไหมลูกนะครับการใช้คำซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในเอกสารกันต่อนะครับถึงในข้อที่2นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้อธิบายความหมายของในตัวเลือกอื่นๆถูกไหมครับเนี่ยเขาถามว่าข้อใดใช้คำผิดความหมายนะในข้อสอบเดี๋ยวก็มาคุยกันก่อนในข้อสอบอันนี้ในหัวข้อนี้ออกข้อสอบทั้ง TGAT แล้วก็ออกทั้ง A-Level ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ออกข้อสอบแน่ๆแต่ความยากของมันคือบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำเหล่านี้ทุกวันอาจจะเคยได้ยินผ่านหูจากทีวีละครซีรีส์ต่างๆถูกป่ะแต่หรือเราอาจจะเคยอ่านผ่านตาจากในข้อความใดๆก็ตามแต่ปัญหาคือเราอาจจะไม่มั่นใจว่าในบริบทที่เราได้ยินหรือได้อ่านมานั้นน่ะมันถูกต้องหรือเปล่าดูตัวอย่างข้อแรกกันนะบอกว่าบ่อขยะนะครับบอกว่าบ่อขยะส่งกลิ่นเหม็นร้ายกาจพอถ้าเราพูดถึงคำว่าร้ายกาจปกติในความคิดของน้องทุกคนน้องคิดว่าร้ายกาจน่าจะหมายถึงอะไรนะเจ้าเล่ห์ร้ายกาจนิสัยใช่ไหมไม่ดีนิสัยไม่ดีนะซึ่งจริงๆมันก็ได้แต่จริงๆถ้าเราไปเปิดในพจนานุกรมร้ายกาจมันแปลว่าร้ายมากแปลว่าร้ายมากแปลว่าร้ายยิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากลิ่นเหม็นร้ายกาจเขาบอกว่าใช้ได้ก็คือกลิ่นเหม็นแบบเหม็นมากคือกลิ่นเหม็นร้ายกาจต้องเป็นความหมายในเชิงลบถูกไหมเพราะฉะนั้นคำว่าร้ายกาจมันเป็นเหมือนคำวิเศษที่มันมาขยายเหม็นอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เด็กๆสวมชุดนักเรียนเอี่ยมอ่องปุ๊บเรานึกถึงอะไรเหมือนเปิดเทอมใหม่เปิดเทอมม.4 เพราะว่าถ้าเป็นม.6 เราคงไม่ได้ซื้อชุดนักเรียนใหม่แล้วถูกปะเพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนเราก็จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
นะอาจจะซื้อม.4 ซื้อม.5 แล้วพอเปิดเทอมวันแรกชุดแบบยังไม่ได้ผ่านการใส่มาเท่าไหร่อ่ะชุดมันก็เอี่ยมอ่องเพราะคำว่าเอี่ยมอ่องมันความหมายเดียวกับอะไรใหม่เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะเคยได้ยินคำว่าใหม่เอี่ยมอ่องเคยได้ยินไหมใหม่เอี่ยมอ่องสมมติบางคนกะว่าเดี๋ยวพอสอบติดมหาวิทยาลัยรอบที่โควตารอบเท่าไหร่รอบ2ปุ๊บอยากได้อุปกรณ์อยากได้แกดเจ็ตใหม่อยากได้อะไร iPad แล้วแต่ใดๆพอสอบติดปุ๊บประกาศสัมภาษณ์ปุ๊บบอกคุณพ่อคุณแม่เลยพาไปถอยเครื่องใหม่เอี่ยมอ่องเคยได้ยินใช่ป่ะเอี่ยมอ่องมาขยายคำว่าเอาการเคยได้ยินเอาการป่ะเอาการมันแปลว่ายิ่งกว่าธรรมดาแปลว่ายิ่งกว่าธรรมดาทางขึ้นถ้ำนี้ทั้งรกทั้งชันเอาการคำว่าชันเอาการคือมันคือชันมากถูกปะชันแบบพิเศษเลยชันแบบโอ้โหชันแบบเดินแทบจะไม่ไหวหรือเราอาจจะพูดแบบเพื่อนอีกคนหนึ่งสมมติเพื่อนคนนี้เก่งเอาการก็ได้ก็คือเก่งมากกว่าธรรมดาถูกปะอาจจะแบบความจำดีสอบครั้งเดียวได้คะแนนดีเลยแบบนี้ครับนะเสียหายอันนี้ไม่มีปัญหาเสียหายง่ายใช้ได้แต่ครั้งที่แล้วเราบอกแล้วหัวโจกใช้ในความหมายเชิงลบถูกต้องต่อไปอีกข้อหนึ่งข้อ 3คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใด ใช้ผิดความหมายไฮไลท์ให้แล้วเราลองอ่านดูอ่านปุ๊บแล้วแบบข้อไหนที่มันรู้สึกแบบเฮ้ยแปลกๆข้อ 1ถูกปะข้อ 1ถูกไหมอ่านแล้วรู้สึกติดปะเชือกปกติเชือกหรืออะไรก็ตามถ้ามันแกะยากมากมันดึงแล้วมันแทบไม่ขาดเราเรียกว่าเชือกมันเหนียวนึกออกไหมคือเชือกมันเหนียวคือมันแกะไม่ออกมันดึงไม่ออกถ้าสมมติเป็นเชือกหรือเป็นอะไรบางอย่างที่มันผูกมากับสิ่งของที่มันแบบมันขาดง่ายมันก็คือไม่เหนียวถูกปะดึงปุ๊บขาดเลยแต่ถ้าสมมติว่าเชือกเส้นเชือกลักษณะนามเป็นเส้นนะลูกเชือกเส้นนี้เหนียวแน่นเฮ้ยผิดเรารู้สึกแปลกๆเพราะว่าถ้าเชือกมันเหนียวถูกปะแล้วถ้าเหนียวแน่นเราใช้กันอะไรเหนียวแน่นความสัมพันธ์จริงปะเหมือนแบบเราสนิทกับเพื่อนหรือเราสนิทกับใครมากๆสมมุติเราคบกับเพื่อนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่โรงเรียนนี้ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะคุ้นหน้ากันมาตั้งแต่สมัยมัธยม1หรือเปล่าหรือบางคนเคยมีพี่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ประถมไหมก็ต้องมีบ้างถูกปะเพราะฉะนั้นประถมสมมติประถม6ปีมัธยมอีก6ปีโอ้12 ปีแล้วอันนี้เราถือว่าความสัมพันธ์เราเหนียวแน่นได้ไหมได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเชือกมันใช้เหนียวแน่นไม่ได้เหนียวเฉยๆเข้าใจปะบางครั้งฟังให้ดีนะแนวข้อสอบแบบนี้มาบ่อยบางครั้งคำมันใช้ผิดความหมายเนื่องจากบางทีมันซ้อนคำกันมาถูกปะเหนียวกับแน่นมันคือคำซ้อนทุกคนจำทฤษฎีคำซ้อนได้ปะคำซ้อนคือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกันตรงกันข้ามถูกไหมครับเนี่ยเบอร์ 1ผิดเจอคำตอบแล้วดูข้อ 2ดินักวิ่งสมัครเล่นลดฝีเท้าลงทั้งที่ใกล้เส้นชัยเพราะรู้สึกเจ็บข้อน่าจะเป็นโทษข้อเท้าลดฝีเท้าแปลว่าอะไรครับลูกช้าลงถูกปะอาจจะแบบสปีดมาในตอนต้นถูกไหมแต่พอมาใกล้ถึงเส้นชัยแล้วก็รู้สึกข้อเท้าเจ็บถ้าเกิดเราฝืนต่อไปเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้ถูกปะเดี๋ยวเจ็บร่างกายเจ็บก็ลดฝีเท้าลงก็คือช้าลงได้คุณพ่อชอบออกกำลังกายเสมอแค่ช่วงนี้ว่างเว้นไปเพราะสุขภาพไม่ดีว่างเว้นก็หมายถึงหยุดไปถูกปะทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช่ว่างเว้นสมมุติว่าเรามาเก่งข้อสอบใหม่นะ
คุณพ่อชอบออกกำลังกายเสมอคำว่าเสมอถ้าครูใช้สม่ำเสมอความหมายเปลี่ยนปะก็ไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมนะถูกป่ะใช้ได้แค่ช่วงนี้เว้นไปเพราะสุขภาพไม่ดีถ้าครูเปลี่ยนจากว่างเว้นเป็นเว้นเฉยๆความหมายต่างกันไหมไม่ถูกป่ะเว้นกับว่างเว้นก็ไม่ได้ต่างกันเพราะอันนี้ใช้ได้ทั้งคู่คนร้ายปล้นร้านทองแล้วหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ทิ้งร่องรอยอันนี้เคยได้ยินบ่อยๆถูกป่ะในข่าวถูกไหมได้ยินในข่าวเขาใจเร็วตัดสินใจซื้อรถใหม่โดยไม่ถามราคาจากหลายๆบริษัทเสียก่อนคำว่าใจเร็วเราเคยได้ยินสำนวนที่เขาพูดว่าใจเร็วด่วนได้ปะคะใจเร็วหมายถึงการตัดสินใจแบบเร็วเกินไปโดยที่ยังไม่ทันคิดให้รอบคอบสมมุติว่าถ้าสมมุติเราจะซื้อของอย่างหนึ่งเราอาจจะสืบราคาจากหลายๆร้านก่อนถูกปะต่างกัน200มันก็ถือว่าถูกกว่า200ถูกปะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบค่อยๆเช็คราคาเราอย่าเพิ่งใจเร็วก็ได้นะตอบข้อ1เนี่ยแนวนี้แต่แนวเนี้ยถ้าใครอยากทำข้อสอบได้เต็มหลักเดียวเลยวิธีฝึกวิธีเดียวคือต้องทำข้อสอบเยอะมากคือตอนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนนี้ข้อสอบ A level มันเพิ่งถ้าตั้งชื่อว่าเป็น A level มีประมาณ2 ครั้งเองแต่ก่อนหน้านี้เป็นข้อสอบวิชาสามัญถูกปะไปหาทำได้หรือถ้าเกิดใครไปเซิร์ชตามในเว็บต่างๆที่เขามีมาแชร์ข้อสอบน้องๆลองฝึกมาดูก็ได้อีกสักข้อหนึ่ง4ข้อใดใช้ผิดความหมายครับข้อ1บอกว่าอาหารร้านเนี้ยรสชาติถ้าเราเป็นอาหารต้องถูกอะไรถูกปากข้อนี้ผิดแล้วต้องถูกปากแล้วถูกคอใช้ยังไงคุยถูกคอคุยแบบเข้ากันได้ดีถูกป่ะอันนั้นคือถูกคอนะแล้วถ้ามีถูกอีกถูกใจอันนี้ไม่มีปัญหาถูกใจค่อนข้างเจอบ่อยถูกป่ะถูกปากถูกคอถูกใจข้อ2วิทยากรทุกคนดูวิทยากรคือผู้ที่มาพูดให้ฟังถูกป่ะอย่างครูมาสอนหนังสือแบบนี้ครูถือว่าเป็นวิทยากรได้ถูกป่ะแต่ถ้าคนที่ควบคุมวงดนตรีพวกวงแบบออร์เคสตราต่างๆที่เขาชอบจะมีแบบพี่เรียนภาษาอังกฤษคือคำว่านะคอนดักเตอร์ถูกไหมภาษาไทยใช้คำว่าอะไรวาทยากรคำหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คำนี้มันก็ออกข้อสอบได้แล้วถูกปะนั่นต้องใช้ให้ถูกวิทยากรใช้ภาษารัดกุมทำให้การบรรยายไม่เยินเยอะรัดกุมแปลว่ากระชับถูกปะไม่ใช้ถ้อยคำแบบฟุ่มเฟือยให้เสียเวลาผู้จัดการคนใหม่ทุ่มเทกำลังความคิดเพื่อเพิ่มผลกำไรให้สหกรณ์ทุ่มเทได้ปะได้ทุ่มเทใช้กับอะไรได้บ้างปีนี้ม.6 แล้วอ่านหนังสือได้ทุ่มเทให้กับงานการทำพอร์ตโฟลิโอก็ทุ่มเทได้ถูกไหมพนักงานสายการบินให้ผู้โดยสารยืนยันการเดินทางยืนยันคำว่ายืนยันถ้าเป็นคำในภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไรคอนเฟิร์มถูกไหมเหมือนเวลาคนที่สอบเหมือนรุ่นพี่เราที่เขามีการแบบประกาศผลแอดมิชชั่นถูกไหมแล้วเขาให้เรากดอะไรสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์ยืนยันก็คือแบบเอาสิทธิ์นี้ถ้ายังไม่ยืนยันก็เขามีให้กดอะไรบ้างที่รอประมวลผลใหม่ถูกไหมครับสมบูรณ์ไม่ทำงานทำการใดๆทรัพย์สินที่พ่อแม่ให้ไว้จึงร่อยหล่อใช้ได้ปะลดน้อยลงขอถามเพิ่มประโยคนี้ลูก
เห็นคำว่าทำงานทำการคำว่าประโยคในข้อที่ 5สมบูรณ์ไม่ทำงานทำการใดๆทรัพย์สินที่พ่อแม่ให้ไว้จึงร่อยหล่อลงทุกวันประโยคนี้เป็นประโยคที่เป็นทางการหรือไม่ทางการไม่ทางการเพราะเป็นภาษาพูดถูกปะไม่ทางการข้อสอบออก2ข้อ TGAT ออก2ข้อ TGAT ต้องการ TGAT และ A-Level ด้วยนะแต่ TGAT จะเป็นประโยคสั้นๆเขาจะออกข้อสอบให้น้องผู้สอบทุกคนแยกแยะให้ได้ว่าประโยคนี้เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนึกออกไหมครับนะมองให้ออกว่าเป็นทางการหรือไม่ทางการนะข้อนี้ไม่ทางการนะตอบข้อที่1อีกสักข้อหนึ่งสุดท้ายเตรียมมาให้5ข้อ5ข้อสอบ5ฉบับเกลี่ยกันมาให้น้องๆเห็นเยอะๆมีคำว่าอะไรบ้างข้อใดใช้ผิดความหมายข้อแรกบอกว่าร้านของเราทำเส้นบะหมี่เองจึงเหนียวและนุ่มนวลมากเฮ้ยแปลกๆปะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันนุ่มนวลเหรอมันต้องอะไรนุ่มแล้วถ้านุ่มนวลใช้กับอะไรการกระทำได้คำพูดคำจาได้ปะพูดจาแบบนุ่มนวลถูกปะคำพูดนุ่มนวลแต่ถ้านักร้องเมื่อกี้เพื่อนร้องเพลงให้เราฟังเพื่อนแบบเปิดแบบมินิคอนเสิร์ตเล็กๆเสียงเพื่อนทำไมเสียงนุ่มหรือเสียงเพื่อนเสียงนะเวลาไปฟังศิลปินตามคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเสียงเพื่อนนุ่มหรือนุ่มนวลนุ่มถูกปะเสียงนุ่มแต่ถ้ากิริยามารยาทในการแสดงออกคือเขาเป็นคนสุภาพนุ่มอะไรนุ่มนวลถูกป่ะแค่คำมันต่างกันนิดเดียวบริบทการใช้มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูความหมายดีๆนะครับข้อนี้ผิดเจ้าของสวนเกษตรครบวงจรขายพืชผักจนมีฐานะดีพอใช้คำว่าดีพอใช้ก็แบบไม่ได้จนแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบร่ำรวยมากถูกป่ะขโมยทำทีว่ารู้จักกับหลานชายเพื่อที่คุณยายจะได้ไว้ใจให้เข้าไปในบ้านทำทีแปลว่าแสดงกิริยาให้คนอื่นเข้าใจผิดนะแสดงกิริยาให้คนอื่นเข้าใจผิดข้อที่4คำว่ารับฟังก็คือรับเอาไว้พิจารณานะเช่นสมมุติว่าคณะกรรมการนักเรียนมีการประชุมเพื่อรับฟังข้อความคิดของสมาชิกสมมุติสมาชิกขอเสนอเรื่องอะไรดีทรงผมนักเรียนสมมุตินะทรงผมหรือเรื่องการแต่งกายใดๆก็แล้วแต่ทางคณะกรรมการนักเรียนก็ยังไม่ได้รับปากว่าจะทำตามนั้นนะรับฟังไว้ก่อนรับไว้พิจารณาแล้วจะเข้าสู่คณะกรรมการของสถานศึกษาอะไรต่อไปยึดมั่นนี่ไม่ยากยึดมั่นการทำงานเราไม่ควรยึดมั่นตัวบุคคลยึดมั่นแปลว่ายึดถืออย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอันนี้ไม่ยากข้อนี้ถูกต้องนะครับข้อสอบถามประมาณนี้คิดว่านิดนึงเรื่องนี้ 100% เราให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์100โหเก่งมากมันก็ไม่ยากไม่ง่ายสมมุติมี5ตัวเลือกถ้าเราไม่มั่นใจว่าข้อไหนแน่ๆให้เราตัดออกไป3ข้อก่อนถูกปะวิธีการตัดตัวเลือกครูว่าเป็นวิธีที่กำจัดจุดอ่อนเราให้มันเหลือ50-50แต่ถ้า50-50เราผิดอีกก็ทั้งมันไม่รู้จะทำยังไงละนะครับมาดูหัวข้อนี้บ้างฟังทันไหมคือจะพยายามไปไวหน่อยในหัวข้อที่มันง่ายๆเพื่อที่เราจะได้ไปดูกันหลายๆหัวข้อกันในวันนี้นะครับเรื่องนี้ทุกคนออกข้อสอบหนักขึ้นทุกปีภาษากำกวม TGAT ถามประมาณ2ข้อ
A level ประมาณ 1-2 ข้อแล้วแต่ปีนะครูว่า A level น่าจะประมาณสักข้อเดียวนะน้อยสุด1ข้อยังไงต้องออกแต่ถ้าออกเยอะจริงๆคือ2ข้อ4คะแนนภาษากำกวมแปลว่าอะไรครับมี2ความหมายถูกปะภาษากำกวมคำว่ากำกวมคือมันแปลความได้2อย่างถูกปะซึ่งฟังให้ดีนะแพทเทิร์นของภาษากำกวมในข้อสอบแพทเทิร์นมันจะออกประมาณ2แนวที่1คือประโยคนั้นมันตีความได้2แบบถูกปะมันตีความได้2แบบอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะเรามาดูตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนเอาเมื่อกี้นักร้องนำคนเมื่อกี้ชื่อน้องอะไรนะมาร์คสะกดไงมออาอันนี้ป่ะเขียนถูกป่ะถูกไหมอ่ะเราบอกว่ามาร์คขออนุญาตยืมชื่อหน่อยนะบอกมาร์คขอยืมชื่อหน่อยนะมาร์คถึงแม้ว่าประโยคนี้จะไม่เป็นความจริงก็แล้วแต่พอมาร์คหล่อใช่ไหมอ่ะมาร์คไม่หล่อเหมือนพ่อประโยคนี้กำกวมปะกำกวมปะกำกวมมันตีความได้2แบบถูกไหม2แบบป่ะมาร์คไม่หล่อเหมือนพ่ออ่ะใครจะเสนอความเห็นมั้ยความหมายแรกคืออะไรความหมายแรกมาร์คไม่หล่อเหมือนพ่อคือพ่อหล่อจริงป่ะคือพ่อหล่อแต่มาร์คอย่าย้ำสิเพื่อนขยี้อ่ะเพื่อนขยี้เก่งมากเลยมาร์คไม่หล่อเหมือนพ่อแต่คือพ่อแบบโคตรหล่อนึกว่าปะอันนี้คือความหมายที่1ครูไม่เขียนนะฟังทันป่ะความหมายที่2มาร์คไม่หล่อเหมือนพ่อคือมาร์คก็ยังไม่หล่อแต่พ่อก็ไม่หล่ออีกเข้าใจยังเนี่ยแบบนี้คือถามว่าประโยคนี้กำกวมป่ะกำกวมเนี่ยแนวแรกคือออกแบบนี้ประโยคที่ต้องแบบพิจารณาตีความได้2แบบอีกอันนึงประโยคนี้คนจับเชือกควรจะเป็นคนสาวกำกวมปะความหมายแรกคือคนจับเชือกต้องเป็นผู้หญิงต้องเป็นสุภาพสตรีเท่านั้นกับคนจับเชือกควรจะเป็นคนสาวคือเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่คนจับเชือกต้องเป็นคนสาวที่แปลว่าดึงถูกไหมครับเนี่ยถ้าออกแบบนี้ถ้าเราเคยอ่านประโยคไหนแล้วมันเข้าปากเราพอดีมันก็ทำได้ถูกปะแต่ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเราแบบเฮ้ยมันจะเกิดปัญหาเนี้ยเยอะซึ่งมันจะมี5ตัวเลือกแล้วเชื่อไหมว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยคุณครูหรือกรรมการที่ออกข้อสอบเขาก็ต้องพิจารณามาแล้วอย่างดีว่าต้องการให้เด็กแบบเข้าใจผิดที่สุดเพราะนั้นเรื่องนี้นักเรียนต้องฝึกหลังจากที่เราเรียนจบกันในวันนี้แล้วเนี่ยนักเรียนอาจจะใครมีเพื่อนพยายามเวลาติวหนังสือเราอาจจะติวกับเพื่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเราติวคนเดียวเราอาจจะแบบคือนึกออกปะเรื่องบางเรื่องเราคิดคนเดียวมันอาจจะตันใครที่ถนัดก็แบบยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยครูว่ามันเป็นการติวที่มันเป็นการอ่านหนังสือที่ประหยัดเวลาแต่ได้คุณภาพเยอะด้วยนะครับลองมาดูข้อนี้กันทีนี้ในข้อสอบถ้าข้อสอบมันสั้นทุกคนฟังนะภาษากำกวมเนี่ยใน TGAT เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปนะเมื่อกี้ใน TGAT ข้อสอบมันประโยคมันจะสั้นประมาณนี้มันจะไม่ยาวถ้าสั้นประมาณนี้แสดงว่าประโยคนั้นตีความได้2แบบถูกปะแต่ถ้าใน A level ประโยคจะค่อนข้างยาวฟังให้ดีนะตัวหลอกต่างกันใน A level ประโยคจะยาวพอประโยคมันยาวปุ๊บให้น้องอ่านดีๆและให้น้องหาตัวขยายเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดครูยังเฉลยไม่จบยังไงเดี๋ยวครูจะไปลงเฉลยละเอียด
ให้ใน Facebook ในเพจชื่อภาษาไทยอาจารย์ก๊อฟเดี๋ยวน้องเข้าไปติดตามได้นะครับหรือไปในเพจนั่นแหละเดี๋ยวครูจะมีช่องทางในการติดต่อแล้วใครสงสัยประการไหนก็ส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับนี่ดูตัวขยายส่วนนี้คือส่วนขยายไปจับมุกให้ดีนะซึ่งส่วนขยายมันจะขยายบอกเวลาบอกสถานที่หรือบอกจำนวนก็ได้นะแต่ขอให้รู้ว่ามันขยายซึ่งมันขยายถ้ามันขยายจุดใดจุดหนึ่งมันจะไม่กำกวมแต่สาเหตุที่มันกำกวมเพราะว่ามันไปขยายได้มากกว่า1จุดขยายจุด1ขยายจุด2ทำให้คนอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอประโยคนี้เธอขยายตรงไหนกันแน่เดี๋ยวอันนี้คือวิธีการสังเกตก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูประโยคจริงๆกันเพราะว่าเรื่องนี้ออกข้อสอบประมาณ2ข้อแล้วถ้า2ข้อเนี่ยนักเรียนอยากเก็บได้เต็มถูกป่ะนักเรียนก็จะผิดพลาดไม่ได้เลยและตามที่ได้สัญญากับน้องๆไว้ในครั้งที่แล้วนะครับช่วงเวลานักอ่านวันนี้ก็ได้หยิบหนังสือเล่มนี้ครับที่มีชื่อว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์ครับอาจารย์ครับมิตรภาพต่างสายพันธุ์นี้ผู้เขียนเป็นใครครับผู้เขียนคือหม่อมหลวงปริญญากรวรวรรณนะคะเขาเป็นช่างภาพเป็นช่างภาพค่ะแล้วทำไมถึงมาเขียนหนังสือครับช่างภาพอยากเขียนช่างภาพอยากเขียนช่างภาพอยากเขียนเรื่องราวที่ตัวเองเข้าไปทำงานในป่านะคะโดยความเป็นช่างภาพก็เก็บภาพแล้วก็เข้าไปคลุกคลีอยู่ในป่าซึ่งคำว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์คือก็ต้องไปพบกับคนที่อยู่ในป่าด้วยเหมือนกันก็คือพวกกะเหรี่ยงคนชนเผ่าค่ะชนเผ่านะคะกะเหรี่ยงปากยอฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาสะท้อนมาว่าครั้งแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเข้ากันได้สักเท่าไหร่นักก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสัตว์ป่าแต่อยู่ไปในที่สุดก็เข้าใจกันได้นะคะอันนี้คือคอนเซปต์ว่าเข้าไปอยู่ในป่าแล้วมีความแตกต่างกันในเรื่องของสายพันธุ์จึงเกิดมิตรภาพต่างสายพันธุ์ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรให้กับผู้อ่านครับแก่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้เลยคือจริงๆแล้วถ้าเราเห็นในส่วนของการเขียนสารคดีเรื่องนี้นะคะเขาทำตามแรงบันดาลใจของเขาอยากจะเป็นช่างภาพแล้วก็เข้าไปผจญภัยในป่านะคะแล้วก็เข้าไปเห็นในส่วนของระบบนิเวศเห็นความเป็นอยู่ในส่วนของสัตว์ป่าแล้วก็ผู้คนฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาสะท้อนเรื่องของการทำงานของเขาด้วยความเป็นส่วนตัวของเขาที่เข้าไปเผชิญที่เข้าไปใช้ชีวิตเล่าเรื่องราวของชีวิตการทำงานการพบเห็นเหมือนกับการบันทึกสิ่งที่เขาอยากทำและได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนและจริงๆเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของคนหนุ่มสาวที่กำลังมีพละกำลังในการทำอะไรก็อย่าเดี๋ยวให้ทำเลยกำลังมีไฟด้วยบางคนอาจจะแบบไฟหมดแต่พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะอยากให้ทำในสิ่งอยากทำอะไรที่ตัวเองคิดเอาไว้แล้วให้ทำเดี๋ยวนั้นให้ทำทันทีค่ะในหนังสือเล่มนี้เห็นบอกว่าน่าจะไปสัมผัสอยู่ในอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งใช่ค่ะซึ่งก็เป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยใช่ค่ะคงจะสัมผัสธรรมชาติอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างดูดดื่มลึกซึ้งถึงได้ถ่ายทอดมาเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะครับก็ต้องถามอีกเช่นเคยครับว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้ให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาที่เด็กๆควรจะอ่านครับก็อย่างที่บอกว่าเข้าเกณฑ์นะคะเข้าเกณฑ์คือเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการใช้ภาษานะคะคุณค่าของเรื่องที่เด็กจะได้รับนะคะผู้อ่านจะได้รับในเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของการกระตุ้นแรงบันดาลใจกระตุ้นความคิดแล้วก็ไม่ขัดต่อศีลธรรมนะคะเป็นสิ่งที่เด็กวัยรุ่นน่าจะทำได้ค่ะอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับทุกวัยนะเพราะว่าทุกวัยก็มีความฝันในวัยของตัวเอง
ค่ะ คือถ้าอ่านแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไปด้วย ค่ะ อันนี้ต้องบอกอาจารย์ตรงๆว่า พอได้อ่านไปคร่าวๆเนี่ยนอกจากที่เราจะได้รู้เรื่องหรือว่าตามการผจญภัยของผู้เขียนนะครับทีนี้มันจะไปได้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของการรักธรรมชาติ เนื่องจากว่าพอไปเห็นว่าความสมบูรณ์ธรรมชาติในอดีต กับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่านี่ไม่ได้ไปเองนะแต่ก็หวงแหน ใช่ค่ะ เป็นลักษณะนั้น อยากจะอนุรักษ์ป่าไว้ ครับ นะคะ เป็นสมบัติของโลกนะคะ อ่า ค่ะ อันนี้ก็เลยคิดว่าน้องๆทุกคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติ หรือจะไม่ชอบก็ตามเนี่ยคือถ้าได้อ่านแล้วเนี่ยผมเชื่อนะว่าสายปัจจุบันเนี่ยคือเด็กๆชอบผจญภัยชอบอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากจะไปทดลองด้วยตัวเองลองดูครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปทำเหมือนที่ผู้เขียนได้ทำแบบนี้บ้างก็อาจจะได้ค้นพบความจริงอีกด้านหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์ที่เอการันตีครับจากที่พี่เอได้อ่านแล้ว เป็นหนังสือที่นอกจากจะให้เรื่องของความสุขในการผจญภัย ในเรื่องของความรักในธรรมชาติแล้วนะครับก็ยังมีความน่าสนใจในเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆ ซึ่งอาจจะใช้ได้กับแรงบันดาลใจที่น้องๆมีอยู่ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับเรา2คนได้ใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจมาให้น้องๆอ่านกันอีกครับเรามาดูตัวอย่างกัน ทุกคนเห็น5ตัวเลือก คิดว่าประโยคไหนกำกวมครับคิดว่าเบอร์อะไรเบอร์2เรามาอ่านข้อแรกกันก่อน บนโต๊ะ มีเค้กวันเกิด ก้อนโตเค้กวันเกิด ก้อนโตขยายเค้กวันเกิดถูกปะทำด้วยผลไม้ขยายอะไรก็คือขยายเค้กมันก็ชัดเจนถูกไหมครับข้อนี้ไม่กำกวมข้อ2ไฟไหม้กุฏิพระอายุเกือบ100 ปีที่วัดในจังหวัดภาคเหนือเราเห็นส่วนขยายตรงไหนอายุเกือบ100 ปีอายุเกือบ100 ปีไฟไหม้กุฏิพระอายุเกือบ100 ปีอายุเกือบ100 ปีมันทำหน้าที่ขยายคำใดได้บ้างกุฏิคือสิ่งปลูกสร้างถูกไหมที่อายุเกือบ100 ปีหรือกุฏิของพระที่พระเนี่ยรูปนั้นเนี่ยอายุเกือบ100 ปีนี่ถูกไหมเนี่ยอย่างเงี้ยคือกำกวมแล้วคือข้อนี้น้องๆอาจจะเคยอ่านผ่านหูผ่านตามาแต่เวลาไปอยู่ในห้องสอบข้อสอบจะถูกออกมาใหม่ข้อสอบเรื่องประโยคกำกวมเนี่ยจะโอกาสที่จะเจอซ้ำของเดิมน้อยมากแทบจะไม่เจอข้อสอบที่ประโยคที่ซ้ำเลยเพราะนั้นเวลาอ่านเนี่ยเราต้องมีสติตลอดเวลาถ้าเราอ่านแบบมีสติอ่านไปแล้วคิดตลอดเวลามันจะไม่เสียเวลานะครับดูข้อ3ดูตัวอย่างที่3ดูคนร้ายเจอคำว่าที่ทุกคนเจอคำว่าที่ระวังเจอคำว่าที่คนร้ายเนี่ย ที่กระชากกระเป๋าของผู้หญิงวัยกลางคนเห็นก้อนนี้ปะก้อนนี้ที่กระชากกระเป๋าของผู้หญิงวัยกลางคนขยายอะไรขยายคนร้ายไหมหรอคนร้ายที่ตึ๊ดถูกไหมถูกตำรวจจับได้ทันทีเห็นปะเวลาข้อสอบมันพาร์ทที่เป็นกำกวมค่ะมันจะมักจะกำกวมที่ตัวขยายดูช้อย4 เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้วิธีนี้ก็ได้ลูกแยกประโยคมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นประธานโอเคป่ะแยกให้ดีนะประธานเจ้าโทษครูเขียนไม่ครบเอาใหม่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาเป็นอะไรกริยาป่ะถูกไหมใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงขยายใช้เวลาดับไฟที่ไหม้
บ้านโบราณขยายไม่บ้านโบราณเป็นกรรมตีความไม่กี่แบบตีความไม่กี่แบบเดียวถูกไหมไม่กำกวมแล้วข้อนี้ตัวเลือกที่5บอกว่าตอนเย็นๆจะมีนกนางนวลนะนกนางนวลเนี่ยลงมาจิกอาหารที่นักท่องเที่ยวนำมาโปรยให้ที่นักท่องเที่ยวนำมาโปรยให้ขยายอะไรอาหารจุดเดียวใช่ไหมจุดเดียวถูกไหมแสดงว่าถ้าขยายจุดเดียวกำกวมไหมคะไม่โอเคไหมเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆฝึกต้องฝึกอีกฝึกจนกว่าจะชำนาญเหมือนฝึกแบบนี้ฝึกเหมือนน้องๆคนไหนที่เตรียมสอบวิชาความถนัดแพทย์ในห้องนี้ใส่วิทย์ด้วยปะใส่วิทย์ด้วยไหมมีความถนัดแพทย์ต้องสอบอยู่ใช่ไหมทีแพทเท่าไหร่นะสักอันหนึ่งความถนัดแพทย์มันจะมีพาร์ทหนึ่งคือพาร์ทที่ต้องคิดเชื่อมโยงใช่ไหมต้องฝึกทุกวันปะบ่อยๆมันจะชำนาญถูกป่ะเพราะมันจะมีประโยคที่มันหลอกตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยบิดคำไปบิดคำมาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกบ่อยๆถ้าเราฝึกบ่อยๆสัญชาตญาณเราจะทำงานเราจะอ่านแล้วเราจะแบบเฮ้ยประโยคนี้หลอกกูหรือเปล่าวะถูกป่ะแต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเหมือนเราฝึกครั้งเดียวแล้วพอเราทำได้แล้วใช่ป่ะแล้วอีก6 เดือนเราไปสอบความชำนาญเรามันจะลดลงประโยคกำกวมก็เช่นกันประโยคกำกวมเนี่ยมันต้องฝึกบ่อยๆนะข้อที่2ข้อใดใช้ภาษากำกวมข้อนี้ข้อใดใช้ภาษากำกวมไหนลองอ่านดูเร็วเดี๋ยวเพื่อนๆในห้องส่งนะที่สัพพวิทยาคมจะเป็นตัวแทนตอบไปให้เพื่อนๆทั้งประเทศฟังดีไหมความหวังเพราะเธอคือความหวังนะคะน้องยาย่าแหวนมั่นเล็กไปเหรอคะนั้นเล็กว่าเล็กเหรอคะลูกนะได้ไหมเลือกข้อเลยดี1กำกวมยังไงตอนนี้มีเพื่อนตอบ1หมายมีสมาชิกท่านอื่นน้องๆคนอื่นว่าไงใครว่าข้ออื่นบ้างไม่ต้องอายนะเพื่อนตอบ1ถ้าเรามีความเห็นต่างไปเรานำเสนอได้นะเท่าไหร่นะเบอร์ 3ตอนนี้มี1มี3ขอเหตุผลข้อ1หน่อยคนไหนคนเก่งข้อ1ใช่ไหมคนนี้น้องคนนี้ใช่ไหมลูกไหนว่าไงเบอร์1กำกวมยังไงอายุไล่เลี่ยคือขยายระหว่างแม่หรือลูกใช่ไหมครับผลการวิจัยพบว่าผลการวิจัยเป็นประธานใช่ป่ะกริยาคือพบว่าคือตัวเชื่อมโอเคแต่ช่างมันนั้นเป็นรูปประโยคแบบประโยคซ้อนช่างมันข้อ 2ไม่ได้ถามผลการวิจัยพบว่าแม่ที่มีลูกอายุไล่เลี่ยกันอายุแม่ที่มีลูกอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยใครที่เป็นคนอายุไล่เลี่ยกันลูกมองเป็นแม่ได้ไหมจริงป่ะแสดงว่าอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนว่าฝ่ายใดที่อายุไล่เลี่ยกันทันไหมระหว่างแม่ที่มีอายุไล่เลี่ยกันหรือลูกที่มีอายุไล่เลี่ยกันพี่มักจะห่วงน้องคือคำว่าที่มีอายุไล่เลี่ยกันน่ะแสดงว่าต้องมีคนหนึ่งแก่กว่าอีกคนหนึ่งใช่ไหมนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าที่มีอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันคือเราไม่รู้มันไม่ชัดเจนว่าแม่หรือลูกโอเคไหมตอบข้อ1นะเรามาดูเบอร์ 2โรคซึมเศร้าทำหน้าที่อะไรของประโยค
ประธานเป็นกริยาโรคซึมเศร้าเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งอันนี้ขยายกริยาเจอที่เจอซึ่งให้ระวังให้ดีเปลี่ยนสีบ้างที่ต้องพบแพทย์เพื่อรับการรักษาก้อนนี้ขยายอะไรเหรอคะในวงเล็บปิดตรงนี้ขยายอะไรลูกขยายอาการป่วยอย่างหนึ่งถูกปะอาการป่วยที่ต้องพบแพทย์เพื่อรับการรักษาขยายได้กี่จุดขยายอาการป่วยถูกไหมครับจุดเดียวแบบนี้ประโยคนี้ชัดเจนไม่กำกวมข้อ3บอกว่าเมื่อกี้มีเพื่อนตอบเบอร์3เกิดพายุฤดูร้อนที่จังหวัดเชียงใหม่ประโยคนี้ตืดที่จังหวัดเชียงใหม่ขยายอะไรขยายคำว่าอะไรพายุฤดูร้อนถูกไหมพายุฤดูร้อนที่ไหนเขาก็ขยายมาที่เชียงใหม่นะทำให้อำเภอเมืองมีไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ขยายอะไรขยายไฟดับถูกปะขยายกี่จุดเดียวไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ถ้าบอกว่าอำเภอเมืองหลายพื้นที่มันแปลกๆถูกปะอำเภอเมืองเนี่ยมีไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ก็อาจจะหลายหมู่บ้านเป็นบริเวณที่แบบเราไม่รู้ว่ากี่ซอยครอบคลุมเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับคำตอบคือข้อ1นะอีกสักข้อหนึ่ง มองเลยข้อใดใช้ภาษากำกวมข้ออะไรนะมีเพื่อนได้คำตอบแล้วเดี๋ยวรอทางนี้บ้างไหนกำกวมไหนเมื่อกี้เพื่อนที่ลองตอบดูไหนลองโยงซิเอาลูกศรโยงซิว่าขยายมันกำกวมนี่มันขยายได้มากกว่า1ตำแหน่งอย่างไรทางนี้ล่ะข้ออะไรดีข้างหลังด้านหลังน้องๆด้านหลังชูนิ้วหน่อยข้ออะไร2ประโยคที่2กำกวมยังไงคะปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ประธานแน่ๆถูกปะมันคือส่วนขยายบอกเวลาช่างมันหาประธานก่อนประธานคืออะไรกรมศุลกากรประธานกริยาคืออำนวยความสะดวกโดยคือตัวเชื่อมคำเชื่อมสันธานเชื่อมประโยคโดยไม่ตรวจสอบสัมภาระของผู้โดยสารทั้งหมดเราเห็นตัวขยายปะเห็นคำว่าอะไรทั้งหมดนี่มันขยายบอกจำนวนใช่ไหมคะแล้วถ้าเอาคำว่าทั้งหมดมาห้อยข้างหลังเนี่ยแสดงว่าทั้งหมดตรงนี้มันสามารถไปขยายคำอะไรได้บ้างผู้โดยสารกับสัมภาระปัจจุบันนี้กรมศุลกากรอำนวยความสะดวกโดยไม่ตรวจสอบสัมภาระของผู้โดยสารทั้งหมดคือเราไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยขยายคำว่าสัมภาระทั้งหมดหรือว่าผู้โดยสารทุกท่านถูกไหมเนี่ยขยายได้มากกว่า1จุดถ้ามาในแพทเทิร์นเนี้ยครูคิดว่านักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ถ้าเกิดเราพยายามมองแล้วพยายามอ่านแบบแบ่งประโยคออกมาให้ดีถูกปะนะ
ข้ออื่นปกติเราอ่านแล้วไม่มีตรงไหนกำกวมนะครับข้อที่ 4 ข้อใดใช้ภาษากำกวมเรามาดูพร้อมกันดูทีละข้อไปพร้อมกันเด็กๆว่าเบอร์ 1กำกวมไหมข้อ 1กำกวมปะปัจจุบันราคาน้ำมันสูงขึ้นส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยกำกวมปะราคาน้ำมันสูงขึ้นขยายราคาน้ำมันส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้นนี่ขยายราคาสินค้าและบริการก็ขยายจุดเดียวถูกไหมอันนี้ปกติไม่กำกวม 2. ประโยคที่ 2 บอกว่าผู้นำท้องถิ่นเตือนชาวบ้านผู้นำเตือนชาวบ้านให้ระวังโขลงช้างป่าให้ระวังโขลงช้างป่าออกหากินบริเวณเจออะไรบอกสถานที่บอกเวลาบอกจำนวนให้อ่านดีๆว่ามันขยายกี่จุดออกหากินบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าเขากระป๊อดก้อนนี้ขยายอะไรขยายช้างป่าเหรอไม่ได้ขยายออกหากินหรอถูกไหมออกหากินที่ไหนถูกไหมลูกจุดเดียวปกติภูเขาไฟคิราเวเนี่ยเกิดการประทุครั้งใหญ่พ่นเท่าถ่านและลาวาทำลายบ้านเรือนเสียหายกว่า80หลังเจอส่วนขยายกว่า80หลังขยายอะไรขยายลาวาหรอบ้านเรือนเสียหายปะเสียหายเท่าไหร่ขยายจุดเดียวถูกไหมเคลียร์เหลือ4กับ5น้องว่าข้อไหนกำกวม4เดี๋ยวดู4ดิภาคใต้ของไทยมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยเห็นไฮไลท์ปะขยายอะไรขยายลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถูกไหมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นขยายจุดเดียวถูกปะสีส้มที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยขยายลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันมีกำลังแรงขึ้นดูเบอร์5ดีๆดูเบอร์5สิเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนขอลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องขัดข้องใกล้สนามบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมทำให้ผู้โดยสารบาดเจ็บ5 คนน้องๆว่าประโยคนี้กำกวมปะกำกวมตรงไหนเดี๋ยวถามเหตุผลแรกก่อนเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนมันกำกวมยังไงเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนขอลงจอดฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องขัดข้องใกล้สนามบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมถ้าเรามองตรงนี้ถ้าเรามองประโยคถ้าเรามองตรงวลีตรงว่าเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนความหมายแรกเราตีความว่าไงเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนเป็นเครื่องบินของที่แบบเอาคนจีนจากเอาคนจีนทั้งลำเลยถูกปะบินมาเที่ยวความหมายแบบนี้ได้ถูกปะแต่ถ้าบอกว่าเครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีน
เครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีนอันที่สองคือ เครื่องบินเช่าเหมาลำจากจีน อาจจะเป็นเครื่องบินของสัญชาติอื่นได้ปะอาจจะเป็นคนยุโรปชาติอื่นที่ไม่ใช่จีน แต่บินมาจากจีนอาจจะไปเที่ยวจีนแล้วบินมาถูกปะเนี่ยแสดงว่าประโยคนี้เขาสร้างข้อสอบมาเพื่อให้เราพิจารณาว่ามันสามารถตีความได้ตรงนี้นะครับเพราะว่าบอกว่าขอลงจอดฉุกเฉินฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องขัดข้องใกล้สนามบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแสดงว่าบินมาแล้วมันขัดข้องอยู่บริเวณจังหวัดนครปฐมแล้วแหละก็เลยต้องขอลงจอดแต่ตรงเนี้ยที่มันกำกวมประโยคกำกวมบางครั้งมันก็เขาก็พยายามสร้างมาให้มันดูเราอ่านแบบถ้าเราคิดแบบคิดลึกเกินไปก็หาคำตอบไม่เจอระวังให้ดีนะอันนี้ฝากไว้ด้วยตอบข้อที่5อันนี้เป็นแนวข้อสอบเรื่องภาษากำกวมออกข้อสอบแน่ๆข้อที่5สุดท้ายข้อใดใช้ภาษากำกวมอุทยานแห่งชาติดอยหลวงมีน้ำตกที่สวยงามหลายแห่งที่สวยงามขยายน้ำตกใช่ไหมครับหลายแห่งข้อ1เคลียร์ป่ะข้อ1ตีความได้มากกว่า1มั้ยหรือตีความได้อย่างเดียวได้อย่างเดียวจังหวัดพัทลุงเปิดงานมหกรรมเมืองลุงนะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกี่อันอย่างเดียวไว้เราดูข้อที่กำกวมกันข้อไหนกำกวมข้อ5เรามาวิเคราะห์สินักกีฬาทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเดินทางไปแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่20กุมภาพันธ์เจอส่วนขยายคำว่าอะไรเมื่อวันที่20กุมภาขยายอะไรได้บ้างเดินทางกับไปแข่งขันเดินทางไปแข่งขันที่เชียงใหม่เมื่อ20กุมภาแสดงว่าเดินทางไป20อาจจะต้องแข่งขันหลังจากวันที่20ถูกปะกับความหมายที่2นะแข่งขันวันที่20ก็ต้องเดินทางก่อนหน้านั้นถูกไหมครับอันนี้เป็นแนวข้อสอบเรื่องภาษากำกวมออกข้อสอบแน่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv ด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ฝากคำถามไว้ในกระดานสนทนาได้ด้วยนะครับแล้วพบกันในโอกาสต่อไปขอให้สอบได้คะแนนดีๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพเอาละครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะครับกับครูก๊อฟใน EP 2นะครับมาให้น้องมาร์คเล่าให้น้องๆทุกๆคนฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ EP 2 ก็ยังสนุกเช่นเคยเลยค่ะครูพี่กอล์ฟก็เป็นคนที่ติวสนุกมากๆนะคะบรรยากาศตอนติวคือเฮฮามากค่ะพี่เมาเฮฮาด้วยแล้วก็ลงเจาะลึกความรู้ด้วยทำให้แบบว่าภาษาไทยมันดูง่ายขึ้นเนาะทั้ง EP 1 ทั้ง EP 2 เลยนะครับใครอยากนะฮะเข้าไปดูย้อนหลังอย่าลืมนะครับเข้าไปได้เลย www.etvthai.tv นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับสำหรับวันนี้พี่เมาส์แล้วก็น้องมาร์คค่ะลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าข้อ3คือข้ามฉากคือ5ข้ามไปใส่แนวตั้งครับนี่เลยครับใส่ข้ามเสร็จแล้วฉากครับไปใส่เฉียงๆครับใส่ตรงนี้เลยคือ5เสร็จแล้วถ้าอยากรู้ชิดก็ใส่ x พีทาโกรัสเอาด้านยาว5กำลัง2เท่ากับด้านที่เหลือ3กำลัง2บวก x กำลัง2น้องมาร์คนะคะไปติววิชาภาษาไทยมาค่ะกับคุณครูพี่กอล์ฟอาจารย์วรทนอนันตวงศ์ค่ะคือบรรยากาศอะค่ะหนูตอนแรกหนูคิดว่ามันต้องเงียบแน่เลยด้วยความภาษาไทยใช่ไหมคะหนูคิดว่ามันต้องเป็นวิชาตึงเครียดแต่ครูพี่กอล์ฟสอนสนุกมากครูพี่กอล์ฟนะคะมีทริคดีๆให้ค่ะเวลาด้วยความที่ภาษาไทยมันสิ่งที่ต้องจำมันเยอะอะครับแต่ครูเขาก็จะมีทริคช่วยจำดีๆให้ทำให้ภาษาไทยง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะเตรียมพร้อมความมั่นใจ